ครับโอเคต่อนะครับ25นะครับพฤษภาคม2564นะครับเมื่อกี้ผมทำที่น้ำหนักไปแล้วต่อไปผมทำที่เบรกซ้ายนะครับเบรกซ้ายแล้วก็เลื่อนมาที่ตำแหน่งของเบรกซ้ายนะครับปรับได้ 1.5 นะครับปรับได้ 1.5 ผมลองกดดูนะครับผมลองกดดูเดี๋ยวผมเลื่อนผมลองกดดูนะครับเอามือกดปึ๊บโอ้โหเกณฑ์ดีครับกดไปนี่แรงเบรกพุ่งพรวดแน่ขึ้นถึง2เนี่ยโอเคเสร็จนะครับสำหรับเบรกซ้ายผมก็จะทำมาเบรกขวาต่อนะครับ